从3月开始是暴增的状态。比如说我是专职领队，以前的话我们1个月大概是带2个团过来，就是12天的样子。现在是满满的，1天都没有休息，每个月是5个团。太方便了，等相对要下飞机乘点地就解决问题了。这等于选择的话，那肯定就多了。只要是有那个机会，哪个地方好，哪个地方就可以去，都不像过去签证啦很麻烦。这次主要是因为恰迎我们中哈的旅游年，然后呢想借这个机会，带着我老婆一起，然后去那边旅游玩一玩。看到一些很优美的自然风光，对，然后想感受一下当地的人文特色。ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นรายได้เยอะขึ้นค่ะพี่ต่อเดือนนี้ก็ค่อนข้างเยอะกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะครับผมอยู่ที่นี่ทุกวันก็เห็นแขกจีนก็เยอะแล้วก็ที่เกาะก็เยอะเพราะว่าผมถ่ายรูปที่เกาะอยู่ก็แขกจีนมีทุกวันนะครับก็ของผมก็วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า20 กรุ๊ป